หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 40 พระดาบท ณ อาสมแห่งบรรณสิทธิ์ฤาษีจอมกุมารน้อยมาเคาะประตูอาสรมเรียกพระฤาษีปรากฏว่าพระฤาษีกำลังดัดตนอยู่หลังอาสมเมื่อสนทนากันจอมก็รู้ว่าวันนี้พระฤาษีไม่เข้าป่าเพราะมีนัดหมายจอมสงสัยว่าใครกันที่นัดหมายในป่าแบบนี้แล้วคนผู้นั้นจะมาถูกทางหรือไม่พระฤาษีจึงบอกว่าผู้ที่จะมาเป็นศิษย์เอกของท่านนั้นต้องมาถูกทางท่ามกลางบรรยากาศและธรรมชาติที่สงบนิ่งทว่าบริเวณชายขอบป่าแห่งอาสมพระฤาษีมีการเคลื่อนไหวผิดปกติเกิดขึ้นคือมีแสงสว่างแล้วหายวับแผ่นดินสะเทือนแล้วหยุดท้องฟ้าเปิดแล้วปิดสมพัดหมุนแรงแล้วสงบพลันก็ปรากฏร่างอันสง่างามของชายหนุ่ม4 คนมุ่งหน้ามายังอาสมของพระฤาษีแต่ทั้ง4 หนุ่มนั้นต่างสงวนท่าทีระมัดระวังตนไม่มองหน้ากันไม่ทักทายกันและไม่ต้องการรู้จักกันทั้ง4 คนพร้อมที่จะชิงไหวชิงพริบกันเพื่อให้ได้เป็นศิษย์เอกเพียงคนเดียวของพระฤาษีเมื่อมาถึงอาสมชายหนุ่มทั้ง4 คนก็แนะนำตัวเองต่อหน้าพระฤาษีด้วยความนอบน้อมดังนี้แสนคำแสดงวิชาของเขาด้วยการกางร่มบ่อสร้างออกมาร่างของเขาก็หายไปร่มป้องกันอาวุธปืนป้องกันหยาดน้ำป้องกันแสงพิษจากฟ้าพอเขาหุบร่มทุกคนก็มองเห็นร่างของเขาดีดพินเปียสเสียงพินทำให้นกหยุดบินสัตว์ลืมกินหญ้าทุกคนน้ำตาไหลแสนขมุนตัวเป็นวงกว้างกลายเป็นกลองสะบัดชัยพอเขาตีกลองดังขึ้นก็มีเสียงโห่ร้องของพลทหารดังอื้ออึงปานป่าจะถล่มทลายสุดท้ายแสนคำก็หยิบลูกนกไว้ในมือแล้วเหินขึ้นสู่ยอดไม้ใบกิ่งก้านไหวไปมาปรากฏว่ามีเต้กร่วงลงมาพร้อมผลไม้นานาชนิดลอยลงมาถวายพระฤาษีมากมายพร้อมกับร่างของแสนคำที่หมอบอยู่นาคินเป็นชายหนุ่มผิวดำแดงขมวดผมเป็นมวยฝุ่นบนศีรษะมีหนวดเหนือริมฝีปากพองามนุ่งผ้ารั้งเสมอต้นขานวมปลอกขาทำด้วยอัญมณีสีเขียวตั้งแต่ข้อเท้าถึงเข่าประดับกายด้วยงูบนมวยผมและต้นแขนมือถือแคนนาคินแสดงวิชาของเขาด้วยการยืนตรงหลับตาอธิษฐานเกิดเป็นวงน้ำหมุนเป็นเกลียวพาร่างของเขาไปยืนกลางลานซึ่งกลายเป็นกระแสน้ำหมุนวนรอบตัวเขานาคินเพ่งมองผิวน้ำบังเกิดมีลูกกลมสีแดงอมชมพูผุดขึ้นมาต่อเนื่องเต็มไปหมดงูใหญ่มีหงอนหมุนวนรอบตัวนาคินรอบแล้วรอบเล่าแผ่นดินตรงนั้นยกตัวสูงขึ้นนี่คือดินแดนที่ราบสูงของข้าเป็นดินแดนมากด้วยอิทธิปาฏิหาริย์แห่งเทพนาคานาดินกล่าวแล้วก็หยิบแดนขึ้นมาเป่าอย่างเป็นสุขมีขบวนแห่บุญบั้งไฟขบวนแห่เทียนพรรษาที่มีผีตาโขนอยู่ท้ายขบวนปรากฏขึ้นขบวนแห่เทียนมาจอดตรงหน้าพระฤาษีนาคินถวายเทียนที่แกะสลักอย่างงดงามแก่พระฤาษีด้วยความนอบน้อมอัคคณีเป็นชายหนุ่มผิวเข้มตาโตปากแดงผมหยิกยาเกาะเป็นหลอดบนศีรษะนุ่งผ้าบาติกแถบทองยาวถึงข้อเท้าประดับกายด้วยไข่มุกเม็ดใหญ่หลากสีที่คอและแขนมือซ้ายถือกริดไหล่ขวาสะพายกระเป๋าจักสานย่านลิเพาอัคคณีแสดงวิชาของเขาด้วยการยืนสมาธิพอก้าวขาเดินก็กลายเป็นก้าวลงเรือกอและที่กำลังแล่นไปในทะเลกว้างซึ่งมีเกาะแก่งมากมายเรือแล่นผ่านฝูงปลาน้อยใหญ่หน้าผานกนางแอ่นและสุดท้ายมาส่งสุริยเทพตอนตะวันตกดินที่แหลมพรหมเทพอัคคณีกระชับกริดในมือแล้วฉายกริดอย่างงดงามชูกริดขึ้นสายฟ้าแปลเปล่าพอเขาฟาดกริดลงพื้นก็มีกองไฟเกิดขึ้นมีนางรำร่ายรำแล้วหายไปอัคคณีเดินลุยไฟมาหยุดตรงหน้าพระฤาษีเขาเปิดกระเป๋าย่านลิเพาแล้วหยิบตลับโอสถถมทองออกมาถวายพระฤาษีปฐพีเป็นชายหนุ่มผิว2 สีผมรองทรงแสกกลางศีรษะไว้จร2 ข้างหูนุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อคอกลมแขนสั้นชายเสื้อเป็นลายรวงเข้าปรากฏภาพปลาว่ายน้ำและขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารประดับกายด้วยสายสร้อยหอกแถบโลหะแวววาวมือถือขลุ่ยปฐพีแสดงวิชาของเขาด้วยการบริกรรมคาถาไอมปฐพีกลินังจงสำแดงให้เห็นความอุดมสมบูรณ์แห่งพื้นดินของข้าแล้วปฐพีก็เป่าขลุ่ยเสียงขลุ่ยพลิ้วไหวไปตามสายลมพลันปรากฏเป็นผ้าท้องนาที่มีเทพีแห่งข้าวแม่โพธิ์ศพกำลังมาบำรุงขวัญต้นข้าวจนออกรวงเกี่ยวข้าวมากองไว้จนใหญ่ราวกับภูเขาสีทองและยังมีแผ่นเงินในท้องน้ำสีเงินนั้นคือฝูงปลามากมายนี่คือดินแดนแห่งข้าปฐพีกล่าวแล้วก็ยกมือขึ้นแถบโลหะที่สร้อยคอพริบตาก็ปรากฏเป็นเครื่องบินรถยนต์รถบรรทุกรถไฟฟ้าลอยฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินเรือยนต์เล็กใหญ่เรือสะเทินน้ำสะเทินบกและความวิจิตรพิสดารของขบวนเรือพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารสุดท้ายก็เป็นภาพพระมุนีที่ค้นหาได้โดยใช้กระแสจิตของท่านเป็นเครื่องนำทาง
เมื่อปฐพีละมือจากแถบโลหะภาพก็หายไปแล้วปฐพีก็คุกเข่าถวายฉลองพระมุนีพระมุนีกล่าวว่าพอใจในสิ่งที่ทั้งสี่หนุ่มแสดงให้เห็นทุกคนมีความดีแตกต่างกันแต่เสียดายที่ความดีของพวกเขาถูกจำกัดด้วยใจที่คับแคบเห็นแก่ตัวและขาดน้ำใจเอื้อเฟื้อแต่ก็จะรับทั้ง4คนไว้เป็นศิษย์โดยให้ชายหนุ่มทั้ง4คนเข้าไปใกล้ๆแล้วยื่นมือมาประสานกันจับกันไว้ให้มั่นเมื่อทั้ง4คนจับมือกันแล้วพระฤาษีก็วางมือทับลงไปแล้วสวดมนต์สลายความเห็นแก่ตัวขจัดมานะทิฏฐิถือดีและสอนพวกเขาว่าเพียงแต่พวกเจ้าจับมือสามัคคีกันดินแดนทั้ง4ของพวกเจ้าก็จะสงบสุขอยู่ยั่งยืนจนชั่วกาลปาวสาน